สย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ผ่านมาได้ The experience หรือประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณจะจัดการสิ่งต่างๆได้ดีเพียงใดในช่วงที่เหลือของชีวิตสกาเลต อีแวนเด็กมีปัญหาขาดความรักจากพ่อและแม่เมื่อได้พบกับดีแลนผู้หยิบยื่นน้ำใจให้แก่เธอโลกในมุมมองใหม่เขาเปิดกว้างมากขึ้นให้กับสกาเลตสวัสดีค่ะวันนี้ช่องเอวาเลสมีภาพยนตร์เรื่อง The experience หรือประสบการณ์การเรียนรู้การให้อภัยทั้งกับตัวเองและผู้อื่นเป็นการเปิดมุมมองสู่โลกกว้างและความรักมาสรุปให้ฟังกันนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์ให้กำลังใจหรือสนับสนุนช่องเอวาเลสผ่านBuy Me a Coffeeได้นะคะขอบคุณมาล่วงหน้าค่ะสกาเลตวิ่งอยู่ในทุ่งกว้างพยายามหลบหนีออกจากค่ายดัดนิสัยที่ใช้ทางเดินธรรมชาติเป็นสถานที่เรียนรู้และขัดเกลานิสัยแต่รัสเซลครูผู้ดูแลหาเธอพบจนได้สกาเลตนึกภาพพ่อและผู้หญิงของพ่อนินทาเธอลับหลังทั้งเรื่องติดยาหาที่เรียนใหม่ส่งโรงเรียนประจำเพื่อดัดนิสัยเธอสกาเลตกระแทกประตูปิดเสียงดังให้เขารู้ว่าเธอได้ยินพ่อคุยกับเธอในห้องนั่งเล่นบอกว่าลูกตัดสินใจเองได้แต่ภาพตัดมาสกาเลตถูกครู2 คนแบกตัวเธอเข้าไปภายในพื้นที่ค่ายธรรมชาติสำหรับดัดนิสัยเด็กมีปัญหาทั้งที่เธอพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากพ่อแต่เขาไม่ทำอะไรเลยเวลาปัจจุบันสกาเลตเดินกลับมารวมกลุ่มเธอเป็นที่ไม่ถูกใจนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอีก3 คนเพราะความเอาแต่ใจของเธออยากหนีอยากนั่งอยากหยุดอยากล้มตัวลงนอนไม่ยอมเดินต่อเธอมักทำตามใจเสมอทำให้ต้องเดือดร้อนทั้งกลุ่มบางคนบ่นสะบดคำต่อว่าเธอจะโดนให้เพิ่มก้อนหินในสัมภาระเดินป่าเพิ่มเพราะใช้คำไม่สุภาพวันแรกที่สกาเลตมาเข้าค่ายดัดนิสัยมีชุดเสื้อผ้าพร้อมรองเท้าเดินป่าให้เปลี่ยนริชาร์ดพูดเหมือนกับการปฐมนิเทศนักเรียนที่เพิ่งเข้าค่ายดัดนิสัยว่าการเดินป่านั้นเป็นทางไกลเหนื่อยและหนักแต่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเธอไม่ใช่วัยรุ่นทุกคนที่ได้รับโอกาสในการเชื่อมต่อใกล้ชิดกับธรรมชาติพร้อมทั้งแก้ไขปัญหาชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายแต่ปลอดภัยมากพ่อแม่ของพวกเธอยอมจ่ายแพงเพื่อให้ได้มาที่นี่เพื่อค้นหาตัวตนของตัวเองดังนั้นจงใช้ประโยชน์สูงสุดจากมันอย่าลืมขอความช่วยเหลือเมื่อเธอต้องการภาพอดีตสกาเลตนอนหลับทั้งชุดปาร์ตี้เมื่อคืนพ่อเข้ามาปลุกให้ไปเรียนเธอไม่อยากไปไล่เขาออกจากห้องเมื่อเขาอ้างถึงแม่สกาเลตโมโหขึ้นมาทันทีบอกห้ามเขาเอ่ยชื่อแม่เวลาปัจจุบันรัสเซลให้นักเรียนผลัดกันถือก้อนหินเป็นเสมือนการกดปุ่มไมค์เพื่อมีสิทธิ์พูดความในใจเมื่อพูดจบส่งก้อนหินให้คนถัดไปได้พูดต่อทุกคนใช้สิทธิ์พูดยกเว้นสกาเลตเธอเหม่อคิดถึงอดีตเมื่อรัสเซลเรียกเธอตกใจทำก้อนหินหล่นจากมือทำให้รอบนี้เธอไม่ได้พูดรัสเซลโทรศัพท์อัปเดตเรื่องของสกาเลตให้ปีเตอร์พ่อของสกาเลตฟังว่าพฤติกรรมเธอยังไม่ดีเขาจึงยังไม่ได้สิทธิ์เยี่ยมการเยี่ยมของผู้ปกครองถือเป็นรางวัลอย่างหนึ่งถึงเวลาพูดคุยในกลุ่มอีกครั้งคนหนึ่งพูดถึงน้องหมาของตนสกาเลตทำสีหน้าเบื่อหน่ายลุกออกจากกลุ่มเมื่ออยู่คนเดียวเธอดูภาพถ่ายน้องหมาตัวสูงขนฟูสายพานลาบราดูเดิลเธอหอมรูปถ่ายใบนั้นคิดถึงตอนที่เธออยู่กับน้องแม้น้องจะพูดตอบกลับมาไม่ได้แต่เป็นเวลาที่เธอได้ยิ้มอย่างมีความสุขมากที่สุดเช้าวันต่อมารัสเซลได้แนะนำให้รู้จักสมาชิกใหม่ดีแลนเธอกำลังอาเจียนสกาเลตมองผ่านหลังของดีแลนด้วยความสนใจรัสเซลให้ทุกคนในกลุ่มทั้ง5 คนจุดไฟแบบสมัยยุคหินด้วยไม้และเชือกฟางสกาเลตมองดีแลนที่ตอนนี้หงุดหงิดหมดความอดทนก่อนจะคว้างไม้ที่จุดทิ้งแล้วลุกเดินออกจากกลุ่มกลางแสงแดดสัมภาระที่ถือยิ่งหนักยิ่งเหนื่อยทุกกรัมเพิ่มเป็นเท่าตัวทุ่งหญ้าสีน้ำตาลแห้งแล้งและขอนไม้รูปทรงคล้ายงูขดสกัดเท้าของสกาเลตจนล้มกระแทกกับพื้นดีแลนที่เดินตามหลังรีบเข้าไปยื่นมือช่วยดึงสกาเลตให้ลุกขึ้นมาพร้อมกับถามด้วยความเป็นห่วงเธอโอเคไหมเดินต่อไหวหรือเปล่าฉันคิดว่าไหวนะสกาเลตตอบกลับ
ดีแลนถามต่อว่าให้ฉันช่วยถือของไหมอะไรนะสกาเลตงงเพราะไม่มีใครในค่ายแสดงความมีน้ำใจแบบนี้มาก่อนโอเคสกาเลตตอบรับได้งั้นรอเดี๋ยวนะดีแลนพูดจบวิ่งไปหารัสเซลบอกว่าสกาเลตข้อเท้าพลิกฉันช่วยถือของให้เธอได้ไหมตอนแรกเขาปฏิเสธแต่เมื่อดีแลนอ้างถึงจุดประสงค์ที่ให้นักเรียนมากักตัวกันที่นี่เพื่อรู้จักการทำงานเป็นทีมช่วยเหลือแบ่งปันกับผู้อื่นในสังคมไม่ใช่หรือรัสเซลปฏิเสธไม่ได้จึงยอมให้เธอช่วยถือของได้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นดีแลนรีบเดินไปหาสกาเลตเลือกที่จะถือถุงนอนที่ดูจะเกี่ยวระเกะระกะมากที่สุดจากกระเป๋าสะพายของเธอสกาเลตถามว่าแน่ใจนะดีแลนตอบทันทีว่าแน่ใจสิดีแลนยังยื่นมือให้สกาเลตอีกถามว่าอยากจับแขนฉันเดินไหมสกาเลตตอบโอเครับน้ำใจของดีแลนอีกครั้งทั้งสองเลยกระเตงกันเดินไปอย่างทุลักทุเลพร้อมกับยิ้มให้กันสกาเลตอาการดีขึ้นเดินด้วยตัวเองได้แต่ยังเดินกระเพลกอยู่ดีแลนเดินตามหลังคอยมองเธอด้วยความเป็นห่วงบ่ายวันนั้นระหว่างได้นั่งพักชั่วคราวดีแลนเล่าเรื่องครอบครัวให้สกาเลตฟังว่าพ่อเป็นเกย์ส่วนแม่มีความสัมพันธ์กับโค้ชฟุตบอลของเธอในที่สุดพวกเขาก็หย่ากันสกาเลตบอกเสียใจดีแลนหัวเราะบอกว่าไม่เป็นไรดีแลนแบ่งขนมให้สกาเลตพวกเธอดูมีความสุขกับของกินชิ้นนั้นสกาเลตคิดไปถึงวัยเด็กมองเห็นแม่ที่ยืนจูบกับใครคนหนึ่งอยู่ตรงหน้าต่างย้อนแสงเธอจึงเรียกเขาว่าพ่อเราเข้าใจผิดว่าผู้ชายที่อยู่กับแม่ต้องเป็นพ่อเสมอทำให้เขารีบเดินผละออกไปสกาเลตปัจจุบันเธอเข้าใจแล้วว่าที่เคยเห็นคืออะไรเธอระบายอารมณ์เคลี้ยงก้อนหินพร้อมกับร้องตะโกนด้วยความเสียใจอยู่คนเดียวดีแลนเดินมาถามด้วยความเป็นห่วงเฮ้เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะสกาเลตพยายามระงับอารมณ์ทำตัวให้เป็นปกติที่สุดแต่มันก็เห็นได้ชัดเมื่อกี้คืออะไรดีแลนถามสกาเลตหลบหน้าไม่สบตาทำน้ำเสียงให้ปกติก่อนตอบไปว่าไม่มีอะไรไม่สำคัญดีแลนอยากให้เธอพูดออกมาเผื่อช่วยอะไรได้บ้างถามต่อไปว่าไม่นะดูเหมือนมีอะไรอยู่ไม่มีอะไรจริงๆสกาเลตปฏิเสธอีกดีแลนขยันขยอมันแปลกอยู่นะสกาเลตบอกฉันเป็นคนแปลกดีแลนร่วมด้วยฉันก็แปลกคนเหมือนกันก็มันเป็นค่ายของคนแปลกหน้านี่นาสกาเลตยังคงไม่สบตาพูดว่าฉันแปลกกว่าดีแลนหัวเราะเบาๆกับคำตอบของสกาเลตก้มหน้าใช้เท้าเขี่ยพื้นเธอดูปกตินะสกาเลตหันไปถามต่อทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ดีแลนตอบบ้างเธอยังไม่รู้จักฉันดีพอคราวนี้สกาเลตกล้าสบตากับดีแลนแล้วเธอจะบอกฉันไหมว่าทำไมเธอถึงต้องมาอยู่ที่นี่ทั้งสองมองตากันก่อนที่ดีแลนจะตอบว่าเรื่องมันยาวหนักแล้วฉันจะบอกเธอสักวันหนึ่งนะบอกฉันตอนนี้ไม่ได้หรอเธอจะไม่ชอบนะสิทำไมฉันไม่สนบอกมาเถอะสกาเลตถามสิ่งที่เธอไม่รู้ไม่สามารถทำร้ายเธอได้ดีแลนพูดเป็นในสกาเลตเริ่มเห็นด้วยกับคำพูดของดีแลนเธอพูดถูกเธอแปลกเธอเป็นคนแปลกมากเลยดีแลนยิ้มสกาเลตถามต่อไปอีกเธอเคยสงสัยไหมว่าชีวิตเธอจะเป็นอย่างไรคือถ้าครอบครัวและเธอเป็นคนปกตินะดีแลนถามกลับอะไรคือปกติสกาเลตก็ดูจะตอบไม่ได้เหมือนกันได้แต่ทวนคำว่าปกติหรอฉันไม่รู้สิบางครั้งฉันก็หวังว่าครอบครัวของฉันจะเรียบง่ายและปกติดีแลนขยายความให้มีคนมากมายที่มีครอบครัวปกติแต่พวกเขาก็ยังคงแปลกอยู่ดีอาจจะนะสกาเลตเห็นด้วยเพราะความปกติมันเกินจริงดีแลนบอกก็จริงนะสกาเลตเห็นด้วยอีกครั้งแล้วเธอทั้งสองก็เดินกลับเข้ากลุ่มบางเส้นทางเป็นเนินเดินขึ้นที่สูงดีแลนลื่นหกล้ม
สกาเลตก็ยื่นมือมาให้ดึงดีแลนลุกขึ้นแล้วเดินไปพร้อมกันถึงจุดหนึ่งมองเห็นวิวทุ่งกว้างสกาเลตหยิบรูปน้องหมาของเธอออกมาให้ดีแลนดูเสมือนเธอเริ่มเปิดใจให้ดีแลนแนะนำว่าเป็นสุนัขของฉันตั้งแต่ฉันมาอยู่ค่ายนี้พวกเขาก็ให้นอนไปอยู่ที่อื่นดีแลนถามพวกเขาเป็นใครพ่อกับฮันน่าเธอแพ้ขนสุนัขใครคือฮันน่าดีแลนถามอีตุงของพ่อสกาเลตตอบกลางดึกคืนนั้นสกาเลตกับดีแลนนอนจ้องหน้ากันก่อนที่สกาเลตจะเล่าต่อว่าฮันน่าเคยเป็นครูสอนพิเศษของฉันแล้ววันหนึ่งฉันกลับจากโรงเรียนเห็นพวกเขาอยู่บนโซฟาด้วยกันฉันเมาตลอดเวลาสกาเลตระบายความในใจฉันไม่อยากรับรู้อะไรอีกฉันเคยหนีออกจากบ้านเมื่อปีที่แล้วครั้งหนึ่งแล้วฉันเคยพยายามฆ่าตัวตายจนต้องเข้ารับการบำบัดเพื่อจะได้กลับไปเรียนต่อได้แล้วก็โอเคอยู่สักพักดีแลนถามแล้วพ่อแม่ของเธอล่ะสกาเลตมีสีหน้าเศร้าขึ้นมาทันทีฉันมีพ่อคนเดียวแม่เสียไปแล้วดีแลนฉันขอโทษด้วยไม่เป็นไรหรอกมันนานมาแล้วตอนยังเด็กสกาเลตบอกดีแลนถามเกิดอะไรขึ้นฉันไม่อยากพูดถึงมันอีกแล้วดีแลนไม่ถามอะไรอีกเพื่อมือไปกุมมือของสกาเลตไว้ก่อนจะนอนหลับไปด้วยกันสกาเลตฝันร้ายเห็นภาพแม่นอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นเบื้องหน้าเธอสกาเลตส่งเสียงกรีดร้องจากฝันร้ายดีแลนปลุกเธอให้ตื่นโอเคไหมเธอกำลังฝันถึงแม่หรือเธอรู้ได้ยังไงเธอร้องเรียกแม่ระหว่างพักการเดินรัสเซลขอดูสมุดบันทึกของสกาเลตที่มีให้กับนักเรียนทุกคนเขียนบางสิ่งเพื่อระบายความในใจบางอย่างหน้าสมุดว่างเปล่าเขาบอกเธอว่าเธอต้องเขียนทุกวันแม้จะเขียน 2-3 คำก็ตามริชาร์ดครูอีกคนเดินมานั่งคุยส่วนตัวกับสกาเลตครูรู้ว่ามันยากนะแต่จำไว้ว่าเธอสามารถขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำได้ตลอดเวลาพลังทั้งหมดของเธออยู่ในตัวเธอเพียงแต่ต้องปลดปล่อยออกมาความสัมพันธ์ระหว่างสกาเลตและดีแลนสนิทสนมกันมากขึ้นดีแลนถามสกาเลตว่าเธอจะทำอะไรเมื่อได้ออกไปจากที่นี่ไม่รู้สิฉันยังไม่รู้เลยว่าจะได้ออกไปไหมเหมือนอยู่ในคุกเลยใช่ไหมล่ะดีแลนเปรียบป่าช้าละสิสกาเลตเลยฉันจะได้เงินก้อนหนึ่งเมื่อฉันออกไปดีแลนพูดเงินกองทุนหรอสกาเลตถามดีแลนตอบว่าใช่คล้ายแบบนั้นฉันก็มีเหมือนกันแต่อีกนานกว่าจะได้สกาเลตบอกแล้วเธอจะทำอะไรต่อฉันจะหาเรือลำเล็กเรือคาตามารันแล้วล่องไปหมู่เกาะบริติชเวอร์จินดีแลนเล่าทำไมงั้นล่ะสกาเลตสงสัยดีแลนบอกว่าเคยเห็นในหนังมันเท่มากทั้งสองหัวเราะตื่นเต้นราวกับกำลังได้ผจญภัยอยู่ในเรื่องเล่าของดีแลนฉันอยากล่องเรือกระโดดข้ามจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งแล้วเธอจะไว้ผมทรงเดรสล็อกไหมสกาเลตสนใจแน่นอนสิดีแลนรับทั้งคู่ยิ้มหัวเราะมีความสุขกับเพื่อนที่ถูกใจฉันจะเป็นกัปตันเรือแน่นอนดีแลนเล่าต่อและฉันจะพานักท่องเที่ยวไปรอบๆคนชอบเหมาเรือแน่แล้วฉันก็จะอาศัยอยู่บนเรือด้วยนานแค่ไหนหรอสกาเลตถามจนกว่าฉันจะตายละมั้งอย่างน้อยนะดีแลนว่าก่อนจะถามกลับเธอทำอาหารเป็นไหมฉันทำบราวนี่ด้วยหม้อได้สกาเลตเล่าเยี่ยมเลยเธอมาเป็นแม่ครัวบนเรือได้นะดีแลนชวนแล้วทั้งสองคนก็หัวเราะกันเสียงดังดีแลนถามบ้างแล้วเธอล่ะอยากทำอะไรฉันยังไม่รู้สิบางครั้งฉันรู้สึกเหมือนไร้จุดหมายไม่มีเป้าหมายอะไรเลยเหมือนการเดินยาวนานเจ็บปวดไร้จุดหมายจุดจบการเดินทางของเราคือความตายดีแลนถามว่าเธอกลัวความตายไหมสกาเลตตอบว่าฉันกลัวการมีชีวิตอยู่
ทำไมล่ะดีแลนอยากรู้การมีชีวิตเป็นความทุกข์สกาเลตอธิบายอยากรู้ไหมอะไรที่เลวร้ายกว่าความทุกข์ดีแลนถามอะไรหรอสกาเลตไม่รู้ดีแลนจึงเฉลยว่าการเห็นคนที่เธอรักต้องทนทุกข์ทรมานสกาเลตถึงกับอึ้งไม่แย้งดีแลนฉันกลัวความตายดีแลนพูดต่ออีกทำไมล่ะสกาเลตสงสัยดีแลนตอบว่าเพราะจะไม่มีฉันอีกแล้วทั้งสองคนมองตากันโดยไม่มีคำพูดอะไรเอ่ยออกมาดีแลนขยับเข้าใกล้สกาเลตแล้วเริ่มพูดก่อนว่าเธออยากหนีไหมฉันเหนื่อยแล้วสกาเลตยอมรับดีแลนพูดกลับไปว่าฉันมีวิธีนะฉันช่วยเธอได้ฉันอยากจะช่วยเธอสกาเลตว่าเราทำไม่ได้หรอกดีแลนเข้าไปใกล้หอมแก้มสกาเลตหนึ่งจุ๊บแล้วพูดว่าเราทำได้สิก่อนจะล้มตัวลงนอนบนที่นอนของตัวเองปล่อยให้สกาเลตยิ้มแบบว่าทั้งงงทั้งเขินที่ถูกขโมยหอมแก้มโดยไม่ทันตั้งตัวแต่รู้สึกดีก่อนจะล้มตัวลงนอนเช่นกันพวกเธอนอนหลับจับมือกันตลอดทั้งคืนจนรุ่งเช้าหามุมแปรงฟันด้วยกัน2 คนคุยเล่นเดินคู่กันแต่ครูให้เดินแถวเรียงหนึ่งดีแลนก็ไม่วายหันหลังเดินหันหน้ามายิ้มหยอกล้อกับสกาเลตเวลานั่งพักก็คล้องแขนอิงกันและกันถึงชั่วโมงพูดเปิดใจสกาเลตยิ้มสดใสเปลี่ยนไปมากเธอพูดว่าวันนี้เป็นวันที่ดีส่วนดีแลนพูดว่าวันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมความประพฤติของสกาเลตดีขึ้นพ่อมาเยี่ยมได้แล้วแต่เขาพาฮันน่าคู่ขามาด้วยสกาเลตเห็นจึงวิ่งกลับเข้าไปในค่ายไม่พูดกับเขาสักคำเดียวสกาเลตหลบมานั่งคนเดียวท่าทางหงุดหงิดปนเศร้าดีแลนเดินมานั่งข้างๆไม่มีคำพูดใดเพียงใช้สัมผัสโอบกอดสกาเลตไว้เพื่อสื่อถึงความห่วงใยที่มีให้เธอกลางดึกคืนวันต่อมาดีแลนปลุกสกาเลตกลางดึกเพื่อชวนไปดูดาวสกาเลตบอกว่าว้าวฉันไม่เคยเห็นดาวเยอะขนาดนี้มาก่อนทั้งสองขยับมือมาใกล้กันก่อนจะจับมือกันและกันฉันเริ่มจะชอบค่ายนี้แล้วสิสกาเลตบอกสมุดบันทึกที่สกาเลตยังไม่ยอมเขียนอะไรลงไปทำให้คืนนี้เธอจะต้องถูกทำโทษแยกมานอนคนเดียวเธอเริ่มเขียนคำในสมุดบันทึกด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่เกือบครึ่งหน้ากระดาษ7 ตัวเรียงยาวไป2 หน้าเป็นคำว่า trapped ค่ำนั้นดีแลนย่องมานอนเป็นเพื่อนสกาเลตฉันทนอยู่คนเดียวไม่ไหวฉันทนอยู่ที่บ้านนั้นไม่ไหวแล้วสกาเลตระบายความรู้สึกเธอไม่อยากกลับบ้านแล้วหรือดีแลนถามเธออยากกลับบ้านไหมสกาเลตถามกลับแน่นอนฉันอยากกลับบ้านฉันคิดถึงแม่ดีแลนพูดแม่รักเธอไหมสกาเลตถามอีกรักสิและฉันก็รักแม่ดีแลนตอบสกาเลตเล่าฉันไม่รู้ว่าแม่รักฉันไหมเธอเป็นนักแสดงแม่รักเธอสิแม่เป็นแม่ของเธอนี่ดีแลนให้กำลังใจฉันรักพ่อแต่สกาเลตหยุดไม่พูดต่อแต่ทำไมดีแลนอยากรู้เธอต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่บอกใครเลยสกาเลตขอคำมั่นแน่นอนดีแลนให้สัญญาสกาเลตยอมเล่าว่าตนสงสัยการตายของแม่อาจเป็นฝีมือของพ่ออาวุธสังหารคือที่ทับกระดาษรูปม้าซึ่งเป็นมรดกตกทอดของครอบครัวเพราะอยู่ข้างร่างของแม่ตอนเกิดเหตุดีแลนฟังจบพูดว่าฉันเสียใจด้วยมันแย่มากเลยทั้งสองคนกลับไปล้มตัวลงนอนกุมมือกันอีกครั้งเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาดีแลนไม่อยู่ตรงที่นอนเหมือนทุกที
มีแต่สัมภาระวางอยู่ที่เดิมนักเรียนคนหนึ่งเดินมาบอกว่าดิแลนมีคนมารับกลับไปแล้วและเธอสกาเลตก็จะได้กลับบ้านเหมือนกันพูดจบเขาลุกเดินไปปล่อยให้เธองงอยู่คนเดียวสกาเลตไม่อยากเชื่อว่าดิแลนจะจากเธอไปแบบนี้ทำให้คิดย้อนไปถึงวันที่เธอพยายามหนีออกไปจากค่ายดัดนิสัยแล้ววันหนึ่งเมื่อดิแลนเข้ามาความรู้สึกที่มีให้ต่อกันมันจริงเกินกว่าจะเป็นแค่ภาพลวงตาพ่อของสกาเลตเป็นทนายให้กับบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับโรงเก็บน้ำมันเกิดการรั่วซึมปนเปื้อนกับน้ำกินน้ำใช้ของประชาชนผู้อาศัยใกล้เคียงและเขาเป็นคนที่รักธรรมชาติมากทางบริษัททนายต้นสังกัดเกรงว่าเขาอาจทำให้ลูกความและบริษัทเสียผลประโยชน์จึงหาทนายคนใหม่มาสำรองแทนรัสเซลเรียกสกาเลตมาพบในห้องพักครูเพื่อแจ้งเรื่องผ่านพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เขียนว่าพบอาวุธสังหารทำให้สกาเลตพอเดาเหตุการณ์ได้ขอพบดีแลนครูบอกว่าดีแลนไปแล้วเธอไม่เชื่อจึงตะโกนเสียงดังเรียกดีแลนดีแลนจริงตามที่เธอคิดดีแลนอยู่ห้องข้างๆสีหน้าวิตกกังวลทนายเพื่อนร่วมงานของพ่อสกาเลตนั่งอยู่กับดีแลนด้วยเขาเป็นคนวางแผนทั้งหมดเพื่อให้พ่อของสกาเลตพ้นทางจากคดีบริษัทน้ำมันและบริษัททนายทางที่ดีคือส่งพ่อของสกาเลตเข้าคุกเขาส่งถุงกระดาษใส่เงินสดให้ดีแลนเธอบอกไม่อยากได้แล้วเขาบอกอย่างโง่เก็บใส่กระเป๋าซักถ้าไม่อยากโดนปล้นระหว่างทางเขาจะไปส่งเธอที่สถานีรถบัสสกาเลตหลังออกจากค่ายวันหนึ่งเธอเดินทางไปหาน้องหมาของเธอชื่อโจอี้เพื่อรับกลับบ้านคนที่รับมาพยายามบ่ายเบี่ยงสุดท้ายยอมบอกความจริงกับเธอว่าน้องเป็นโรคปอดบวมและเสียชีวิตแล้วคืนนั้นสกาเลตรู้สึกโดดเดี่ยวเอามากๆเธอไม่เหลือใครอีกแล้วแม้แต่น้องหมาสกาเลตได้งานทำในร้านอาหารระหว่างเช็ดโต๊ะที่เลอะเทอะสุดเธอเห็นริชาร์ดครูผู้ดูแลในค่ายเดินผ่านหน้าร้านทำให้หวนคิดถึงคำพูดของเขาอย่าลืมว่าเธอไม่ได้เดินทางเพียงลำพังถามแล้วเธอจะได้รับเคาะแล้วประตูจะเปิดออกอย่าลืมขอความช่วยเหลือเมื่อเธอต้องการสกาเลตขยับตัวก้าวเท้าไปได้หน่อยหนึ่งก่อนจะหยุดลงและไม่เดินต่อค่ำคืนนั้นสกาเลตกลับมาบ้านเธอแต่งตัวและแต่งหน้าจัดลงแช่ในอ่างน้ำทั้งชุดนั้นตอนนี้น้ำในอ่างเหมือนถูกย้อมกลายเป็นสีแดงสกาเลตในชุดพอดีตัวสีขาวผมยาวสีทองถูกรวบขึ้นอย่างเรียบร้อยมีก้านบางอย่างคล้ายที่คาดผมแหลกตรงที่มันคาดจากหลังมาบริเวณหน้าผากและมีแผงทรงกลมเหมือนเป็นสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงกลางเธอลืมตาขึ้นภายในห้องกำแพงสีขาวรอบด้านแสงไฟสีขาวสว่างจ้าทั่วทั้งห้องริชาร์ดครูผู้ดูแลจดบันทึกบางสิ่งเมื่อเห็นเธอตื่นขึ้นจึงถามว่าเป็นยังไงบ้างอาการของเธอประสบการณ์ของเธอเป็นยังไงบ้างน่ากลัวสกาเลตตอบเยี่ยมพรุ่งนี้เธอจะได้พบกับครูที่ปรึกษาเพื่อทบทวนประสบการณ์ของเธอตอนนี้พักผ่อนก่อนไม่นี่ไม่ถูกต้องสกาเลตแย้งมันสั้นเกินไปดีแลนยังอยู่ไหมฉันต้องกลับไปดีแลนจะกลับมาเร็วๆนี้รู้ไหมเขาว่ายังไงเวลาของประสบการณ์เพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของชีวิตแต่มันให้บทเรียนแก่เราตลอดชีวิตได้โปรดฉันต้องกลับไปเสียใจด้วยครูทำไม่ได้เขาปฏิเสธสกาเลตให้เหตุผลว่าฉันไม่ได้รับโอกาสในการแก้ไขปัญหาของฉันอย่างเต็มที่สกาเลตขอร้องด้วยเหตุผลอยู่หลายครั้งริชาร์ดยอมไปปรึกษากับอาจารย์ใหญ่เธอจึงได้รับอนุญาตให้กลับไปแก้ไขทางเลือกที่ผิดพลาดอีกครั้งเมื่อได้โอกาสย้อนเวลากลับไปสกาเลตกล้าที่จะก้าวเท้าออกไปเรียกครูที่กำลังเดินผ่านหน้าร้านอาหารเพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องที่อยู่ของดีแลนเธออยากพบดีแลนจริงๆครูจึงยอมให้สกาเลตไปหาดีแลนตามที่อยู่ห้องแถวเล็กๆชั้นเดียวติดกันหลายห้องเธอเคาะประตูบานหนึ่งประตูบานนั้นเปิดออกเป็นดีแลนที่มีสีหน้าทรุดโทรมลงมากขอบตาคล้ำราวกับไม่ได้นอนหลับติดกันมาหลายคืนทั้งสองทักทายกันก่อนจะเงียบลง
เธอไม่ได้ไปล่องเรือที่หมู่เกาะเวอร์จินหรือสกาเลตถามขึ้นก่อนดีแลนสายหน้าก่อนจะตอบว่าไม่ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมสกาเลตน้ำเสียงปกติไร้ซึ่งอคติดีแลนแววตาเศร้าสลดและมีน้ำตากลอมองหน้าสกาเลตก่อนจะยอมเปิดประตูกว้างออกยอมให้สกาเลตเห็นแม่ของเธอที่นอนป่วยติดเตียงแม่คะนี่สกาเลตดีแลนแนะนำสกาเลตให้แม่รู้จักแม่ของดีแลนทักตอบสกาเลตด้วยเสียงอ่อนแรงและแหบแห้งความจริงแม่ของดีแลนป่วยเป็นมะเร็งจากสารปนเปื้อนของบริษัทน้ำมันที่เป็นข่าวส่วนตัวเธอได้รับผลกระทบเพียงมีเลือดกำเดาไหลเป็นบางเวลาแต่ไม่สาหัสสกาเลตบอกว่าพ่อฉันช่วยทำคดีนี้อยู่ดีแลนบอกว่าฉันไม่รู้จนกระทั่งฉันทำมันลงไปฉันเสียใจฉันก็ขอโทษเหมือนกันสกาเลตเรียนรู้ที่จะเห็นใจให้อภัยและเปิดใจสกาเลตและดีแลนได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันผ่านวันคืนนับร้อยราตรีนั่งมองดูดาวจวบจนแก่ชราไปพร้อมๆกันจากประสบการณ์ที่ได้รับรู้จักแบ่งปันเผื่อแผ่ให้อภัยและมอบความรักให้กับใครสักคนที่คู่ควรเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่อง The Experience อาจจะมีงงสักหน่อยเกี่ยวกับตอนท้ายที่กลายมาอยู่อีกโลกหนึ่งสรุปอย่างย่อคือ The Experience เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนที่สอนการใช้ทักษะกับประสบการณ์ชีวิตจริงไปใช้ปรับปรุงพัฒนาความคิดที่นำมาสู่การปฏิบัติตัวของคนเราให้ดีขึ้นแล้วยังรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงอดีตที่ผิดพลาดแก้ไขกลับมาให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นได้ด้วยหนังจบลงด้วยความสุขแฮปปี้เอนดิ้งให้แง่คิดดีมากเกินกว่าหนังแนวนี้อีกหลายเรื่องโดยส่วนตัวขออนุญาตแทรกเรื่องของชนชั้นฐานะเข้าไปหน่อยนะคะเพราะตลอดทั้งเรื่องจะได้ยินครูพูดถึงค่าใช้จ่ายในการเรียนอยู่อย่างน้อย3 ครั้งต้นเรื่องกลางเรื่องจนท้ายเรื่องถ้าบ้านดีแลนมีฐานะคงได้ย้อนกลับไปหาที่อยู่ที่ดีกว่านี้แม่ของเธอจะได้ไม่ป่วยและถ้าบ้านสกาเลตไม่มีเงินคงไม่ได้โอกาสย้อนกลับมาหาดีแลนอีกครั้งและครองคู่กับดีแลนจนแก่ชราไปพร้อมๆกันหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างอื่นสามารถคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอเพื่อแลกเปลี่ยนกับทุกคนได้นะคะด้วยถ้อยคำสุภาพนะหวังว่าจะมีความสุขกับวิดีโอของเราเอวาเลสและถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอที่น่าสนใจจากเราเอวาเลสนะคะ